สิโอเรื่องของอ่างเพิ่งไปในงานมันดังสาทันสันหลังบ้างเงินก่อนที่สะโพกโลกสะเกินขึ้นเสียงสิเขาได้แท้ละน้องเอาคงสีกันเอาคงสียอกจนกองนอนยอกแล้วแต่สีเห็นกันโลกเขาก็อยากให้ภาพที่บ้านจัดเองให้สุขให้สั้นมันเขาบุกแอลสารสบายได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดเอื่นใดเดือยามเธอมีแห่งเป็นว่าอายแด่เดืออยากพากอดกันกับเขาให้คิดทอดแฟนเขาที่เคยก่อเศร้ากอดแฟน